สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะและกลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิปทำอาหารของเป้ Vegan Cuisine Thailand นะคะวันนี้เป้ยังอยู่ที่อังกฤษค่ะและนี่ก็เป็นคลิปที่4ที่เป้จะมาทำอาหารที่นี่นะคะวันนี้อินสปิเรชันของเมนูนะคะมีความเป็นกึ่งเกาหลีนิดนึงนะคะมีใครรู้จักอาหารที่ชื่อว่าคงกกซูบ้างคะคงกกซูเนี่ยค่ะเป็นบะหมี่เกาหลีที่เขานิยมทานเย็นบางทีก็ใช้เป็นน้ำแข็งใส่ลงไปด้วยนะคะเขาจะทานในช่วงหน้าร้อนเพื่อคูลดาวน์ฮีทนะคะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนจริงๆคล้ายๆประเทศไทยเลยเนาะแล้วก็เขาก็นิยมทานไอตัวบะหมี่นี้กันนะคะก็นอกจากจะมีบะหมี่ตัวนี้บางอีก็มีเมงเมียนใช่ไหมคะเป็นบะหมี่เย็นเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเนี่ยคุณสมบัติเด่นพิเศษของมันนะคะก็คือเขาทำมาจากตัวซอยนะคะซอยถั่วเหลืองเนี่ยแหละออริจินอลสูตรเนี่ยก็คือเขาจะใช้ถั่วเหลืองเนี่ยเป็นถั่วเป็นเม็ดเลยค่ะไปแช่แล้วก็ปั่นทำเป็นน้ำเหมือนทำเป็นน้ำเต้าหู้ออกมาแต่ในเวอร์ชันที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวนั้นนะคะมา adapt เนาะโดยที่เราไม่ได้ทำเต้าหู้ from scratch ก็คือไม่ได้เอาซื้อตั้งแต่เป็นเมล็ดถั่วเหลืองมาเนาะแต่ว่าเราจะใช้เป็นเต้าหู้ก้อนเป็นการช็อตคัทนะคะซึ่งบางสูตรเนี่ยเขาก็ใช้ตัวนมถั่วเหลืองมาแทนเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เต้าหู้ก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่สะดวกเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคงกกซูเนี่ยคงเนี่ยแปลว่าถั่วเหลืองเนาะแล้วก็กกซูเนี่ยแปลว่าบะหมี่นะคะก็คือจะเป็นบะหมี่ที่ทานกับตัวซอสที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะหรือว่าถ้าแปลจริงๆแล้วเนี่ยก็คือบะหมี่ในซุปถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าดูสูตรออนไลน์อะค่ะ variation ก็จะมีเขาก็จะใส่ตัวงาคั่วไปปั่นลงด้วยให้หอมแล้วก็ส่วนใหญ่บางทีก็จะใช้ใส่ถั่วผสมลงไปเพื่อเพิ่มบอดี้ให้มันมีความอูมามินะคะเวลาที่เราใส่ไขมันเข้าไปเนี่ยเขาก็จะใช้พวกพายนัทใช้ตัววอลนัทหรืออะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าแคชชูนัทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวสิ่งที่เป้จะทำวันนี้ก็คือเหมือนกันในจุดที่ว่าเราจะใช้ตัวถั่วเหลืองเนาะแต่ว่าเป้จะใช้เป็นเต้าหู้และพลาดไม่ได้นะคะเวลาที่เป้ทำอาหารทุกครั้งเป้ก็จะพยายามที่จะใช้ถั่วเมล็ดแห้งเนาะเป้จะใส่ถั่วขาวลงไปด้วยเพื่อเพิ่มคุณค่าทางสารอาหารนะคะแล้วก็เขาก็จะมีความข้นขึ้นด้วยและวันนี้นะคะจะใช้เส้นพาสต้าโฮลวีตก็คือด้วยเหตุผลก็คือมันหาซื้อง่ายเนาะแล้วเป้ก็ชอบเป็นคนที่ชอบทานพาสต้าด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาเป็นคอมบิเนชันรวมกันเนาะแล้วก็ส่วนเฟลเวอร์ในซอสก็จะมาจากตัวแค่อินกิเดียนซีซันนิ่งของซอสค่ะก็จะเป็นซอยซอสนะความเปรี้ยวบางสูตรใช้น้ำมะนาวบางสูตรใช้เวเนก้านะคะแล้วก็วันนี้เราจะใช้เป็นเวเนก้ากันแล้วก็ถ้าใครชอบแตะหวานเล็กๆนะคะดรอปน้ำตาลแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะเราจะใช้เป็นเดดเพสนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกคอมโพเนนต์ผักที่เอามาทานคู่กันเนาะปกติเนี่ยเขาจะนิยมทานกับผักสดอย่างพวกแบบเป็นแตงกวามะเขือเทศเนาะเราก็ยังคงมะเขือเทศอยู่แต่ว่าเป้อยากที่จะทำมะเขือเทศให้มันมีความอูมามิขึ้นมานิดนึงก็คือจะเข้าไปอบลมร้อนนะคะเราก็จะทำเลนทิลอบกรอบไว้โรยข้างบนด้วยนะเพื่อที่จะกินเข้าไปเนี่ยมันมีคอมโบในจานนี้หลายมิติเนาะเวลาที่กินเข้าไปมันก็อร่อยดีบางคนนะคะคงกกซูเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าเราสามารถที่จะอัดแอปออกมาถ้าใครไม่ชอบกินแบบบะหมี่น้ำอะไรประมาณนี้ทำให้มันแห้งหน่อยแล้วก็ลดปริมาณลิควิดหรือว่าน้ำที่ใส่ลงไปในซุปหน่อยก็ได้นะคะแล้วก็อย่างวันนี้ที่เป้จะทำก็จะออกเป็นแนวคลุกคลิกไม่ได้เป็นน้ำมากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเตรียมผักในจานก่อนนะคะในส่วนของผักเนี่ยที่มีทั้งหมดที่เราจะต้องหั่นเนี่ยก็จะมีเห็ดเนาะอันนี้เป็นบัตเทิลมัชรูมนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆเห็ดแชมปิญองแหละแต่ว่าสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลข้างนอกเนาะแล้วก็จะมีตัวเชอร์รี่โทมาโตที่เราจะต้องหั่นแล้วเข้าแอร์ฟรายแล้วก็จะมีกระเทียมที่เราต้องสับเพื่อที่จะเอาไปปรุงกับตัวเลนทิลส์นะก็เดี๋ยวเราเตรียมผักก่อนเป็นอย่างแรกเชอร์รี่โทมาโตนะคะเดี๋ยวหั่นครึ่งก็พอแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็เข้าแอร์ฟรายเลยเวลาหั่นด้านขวางให้มันออกมาเป็นในลักษณะป้านๆแบบนี้นะคะจริงๆอันเนี้ยมันกินสดก็อร่อยแล้วแหละแต่ว่าเป้อยากให้รสชาติมันลึกนิดนึงเวลาที่มะเขือเทศเวลาที่เราคุกกิ้งมันรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นเกลือพริกไทยนะคะเกลือเป้ก็จะใช้เป็นซีซอลซื้อมากระปุกใหญ่มากเลยไม่ต้องปรุงเยอะมากนะพอมะเขือเทศเนี่ยเวลาที่เขาคุกกิ้งเนี่ยเขาจะมีความเค็มขึ้นมาด้วยความที่เขาเป็นธรรมชาติอูมามิอยู่แล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเข้าแอร์ฟรายค่ะแล้วก็ถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเห็ดให้เป็นเต่าเล็กเนาะเพื่อที่จะเอาไปคลุกกับตัวเลนทิลแล้วก็เข้าแอร์ฟรายเหมือนกันนะคะจริงๆถามว่าจะผัดแทนได้ไหมได้เนาะแต่ว่าเป้ก็เหมือนเลี่ยงวิธีที่มันต้องใช้เวลาคุกกิ้งนานๆถ้าเข้าแอร์ฟรายได้ก็เป้ก็มักจะใช้แอร์ฟรายเสมอค่ะ
อันนี้ที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะเพื่อที่จะให้มันไม่ใหญ่เกินตัวเลนทิวเวลาที่มันอบออกมามันจะได้สุกแล้วบาลานซ์ไม่มีอะไรแบบใหญ่ๆเล็กๆแปลกๆเวลากินด้วยกันมันจะได้บาลานซ์อะค่ะเวลาที่เคี้ยวเข้าไปเลนทิวก็ไซส์นั้นเห็ดก็ไซส์ใกล้เคียงแล้วก็ตัวเลนทิวนี่นะคะได้ทำการลวกไว้แล้วนะคะเลนทิวเนี่ยเป็นเลนทิวสีน้ำตาลนะแล้วก็ลวกแบบไม่ให้เขาเละนะคะลวกกับใส่เกลือเข้าไปตอนลวกนิดหน่อยให้กำลังแบบเม็ดสวยๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราลวกโอเวอร์คุกไปอ่ะเวลาที่เราเอาไปทำอาหารต่อมันจะเละได้เนาะอันนี้ลวกไว้100 กรัมจริงๆอันนี้จะใช้ได้หลายพอร์ชั่นเลยนะคะแต่ว่าไหนๆทำแล้วก็เลยทำไว้เยอะหน่อยให้เข้ากับปริมาณเห็ดที่เราหั่นด้วยเนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะเราก็จะมาเตรียมตัวกระเทียมมาอันนี้ก็สับเหมือนเดิมนะคะนี่ถ้าใครอยากจะไม่ใช้เปลือกก็ได้แต่เดี๋ยวไปจะใช้ทั้งเปลือกไปเลยเปลือกในส่วนที่มันไม่แข็งมากนะส่วนหัวเนี่ยก็จะตัดทิ้งปริมาณของกระเทียมอะค่ะใส่ได้ตามชอบเลยหรือจริงๆปริมาณหอมก็ใส่ได้ตามชอบเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าเราชอบมากชอบน้อยไม่มีกฎตายตัวนะอยากใส่ผักอะไรเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะกระเทียมก็บีบลงไปก่อนนะคะกดให้แบนแล้วก็หั่นหยาบๆโอเคแล้วก็ใส่รวมไว้กับเห็ดเลยก็ได้ค่ะโอเคเราก็มีแล้วนะคะตัวเลนที่ของเราตัวนี้นะคะหรือว่าถ้าคุณสมมติว่าใครอยากผัดบนกระทะเนี่ยได้เหมือนกันนะก็แค่ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะเจียวกระเทียมก่อนเอาเห็ดลงไปผัดแล้วก็ตัวเลนทิวก็ใส่ตามลงไปแล้วก็พยายามใช้ไฟอ่อนนะแล้วก็ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆจนเขาไล่น้ำออกค่ะแล้วเขาจะมีความกรอบขึ้นแต่ว่าวันนี้ไปจะใช้แอร์ฟรายเนาะเพื่อที่จะให้มันง่ายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเวิร์กตรงสโตฟด้วยก็คือเราต้องต้มพาสต้านะเราก็ต้องทำตัวฮีทตัวซอสของเรานะคะมันจะได้บาลานซ์กันเวลาทำอาหารออกมาจะได้ไทมิ่งดีๆอันนี้ก็จะผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็ปรุงให้เสร็จไปเลยอันนี้นะแล้วก็จะใส่ปรุงเบสิกค่ะพริกไทยเกลือพริกไทยแล้วก็เพื่อความหอมนิดๆใส่สโมกปาปริก้าเข้าไปหน่อยถ้าอยากใส่ซอยซอสได้เหมือนกันนะคะจริงๆกู๊ดไอเดียนะถ้าเราจะใส่แบล็กซอยซอสเข้าไปด้วยเพื่อให้สีเขามีความเข้มขึ้นใส่สโมกปาปริก้าเข้าไปนิดนึงประมาณครึ่งช้อนชาจะได้มีกลิ่นสโมกหอมๆโอเคประมาณนี้แล้วก็นี่นะคะถ้าสมมติใครมีอินสปิเรชันอะไรอยากใส่เฮิร์บใส่อะไรเข้าไปนะใครชอบผักชีใครชอบผักอะไรก็แล้วแต่โรสแมรี่ใบไทม์อะไรอย่างเงี้ยใส่มันเข้าไปเลยค่ะเพราะว่ามันก็คืออาหารที่เราทำกินเองเนาะเพราะว่าที่เราจะทำวันนี้ค่ะที่เป็นซอสทาฮินี่กับตัวเต้าหู้ถั่วขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างนูโชนะมันไม่ได้มีรสชาติที่ต้องเตะไปทางไหนเลยเพราะฉะนั้นตัวท็อปปิ้งของเรามันสามารถที่จะมีรสชาติเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงเพื่อช่วยเร่งให้การแอร์ฟรายเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ได้สีที่เร็วขึ้นไล่น้ำเร็วขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ใครจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะใส่น้อยมากค่ะ อันนี้ถ้าเราผัดบนกระทะเราอาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้นะเพราะฉะนั้นก็นี่ก็ช่วยให้เราลดการใช้น้ำมันลงไปได้เยอะมากเลยโอเคเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าแอร์ฟรายค่ะเชอร์รี่ทอมาโต้เราเสร็จแล้วนะคะเนี่ย180 องศา15 นาทีนี่กำลังดีแล้วเดี๋ยวเราวางพักให้เขาหายร้อนก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราต่อด้วยเลนทิวกับเห็ดนี่เลยนะคะเลนทิวอบกรอบแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆนิดนึงแต่ให้อยู่บนกระดาษนะข้างล่างมันจะเป็นรูแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองเปิดแล้วก็เขี่ยเพื่อให้เขากระจายไม่โดนทับมากแล้วตรงที่ทับอะค่ะมันจะแห้งช้ากว่าโอเคเป้จะเอาเข้า180เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่15 นาทีก่อนผ่านไป15 นาทีนะคะเปิดออกมาแล้วคนนิดหน่อยค่ะเพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึงได้ดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอบต่ออีก3 นาทีนะคะเส้นวันนี้ที่ใช้นะคะจริงๆเราจะใช้เส้นอะไรก็ได้นะแต่วันนี้ไปได้ตัวโฮลวีตสปาเกตตี้มานะก็จะเป็นเส้นพาสต้าโฮลวีตเนาะที่ซื้อจากเซนส์เบอรี่อีกมีโลโก้วีแกนด้วย
โอเคใครจะใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นอะไรได้หมดเลยนะคะลองดูก็วันนี้เดี๋ยวเราลองใช้ตัวนี้ดูนะคะเป้คิดว่าเดี๋ยวเป้จะลวกให้อัลเดนเต้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากันเวลาที่เรากินซอสเข้าไปกัดเข้าไปมันจะมีความหนึบของตัวพาสต้าแล้วก็ความข้นหนืดของตัวซอสเดี๋ยวเราไปลวกพาสต้ากันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะในน้ำที่ลวกพาสต้าเส้นจะได้มีรสชาติพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราจะใส่เส้นลงไปเลยแล้วก็เวลาลวกพาสต้าให้นึกถึงตอนที่มันเสร็จว่าเราจะทำยังไงต่อนะคะก็คือให้เตรียมตัวกระชอนเอาไว้เลยว่าเราจะกรองน้ำออกแล้วก็อะไรที่เราต้องใช้ในการลวกเวลาที่มันสุกเราจะได้ไม่ฉุกละหุกเนาะจังหวะนี้ก็ใช้ที่คีบอะค่ะหรืออุปกรณ์อื่นก็ได้ที่ถนัดอะค่ะค่อยๆเกลี่ยเส้นลงไปให้เขาจมลงไปในน้ำเนาะยิ่งเราปล่อยให้เขาอยู่บนน้ำแค่ไหนนะคะตรงนั้นมันก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะก็พยายามกดให้เขาลงไปในน้ำแล้วก็ตอนนี้ค่ะพาสต้ากองอยู่อย่างเงี้ยเขาจะติดกันเป็นก้อนเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเกลี่ยเขาก่อนให้แป้งด้านนอกของตัวเส้นพาสต้าสุกก่อนและหลังจากนั้นนะคะก็จะไม่มีปัญหาแล้วก็อันนี้บางคนก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยต้องใส่น้ำมันลงไปในน้ำไหมไม่ค่ะน้ำกับน้ำมันไม่เข้ากันอยู่แล้วนะคะมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าน้ำมันอาจจะลอยขึ้นมาข้างบนแล้วเวลาที่เราหยิบพาสต้าขึ้นมามันก็จะเคลือบน้ำมันถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็เอาน้ำมันไปใส่ข้างนอกตอนที่ทำเสร็จดีกว่าอันนั้นประโยชน์ก็คือเป็นการพรีคุกพาสต้าและเป็นการเก็บเพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะแต่ถ้าอันนี้เราจะเอาไปทำเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันนะคะก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะคง texture เอาไว้นะคะก็แค่อาจจะน็อกน้ำเย็นหรือว่าล้างผ่านน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะเพื่อให้เขาล้างสตาร์ชที่เกาะอยู่ตรงแป้งออกแล้วก็อีกอย่างก็คือเพื่อ stop cooking ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีซอสอยู่ข้างๆแล้วเราพร้อมที่จะเอาลงไปเลยอ่ะก็ใส่ลงไปเลยเราไม่ต้องผ่านน้ำอะไรทั้งนั้นเลยก็ได้แล้วก็เวลาเทสนะคะก็เนี่ยอันนี้เขาจะเห็นว่าเขาเริ่มนิ่มขึ้นแล้วก็หยิบออกมาเส้นหนึ่งอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราลองหักอันนี้ค่ะเวลาที่หักถ้าสมมติว่าไม่รู้เห็นชัดไหมนะก็คือมันจะเป็นไตอะเป็นไตตรงกลางอะถ้าสมมติว่าไตตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีแล้วอันนั้นแสดงว่าสุกแล้วหรือว่าเราจริงๆเราลองกัดดูเลยก็ได้อันนี้คือยังเห็นว่ามันยังแข็งอยู่เลยค่ะอันนี้ก็คือใกล้แต่ว่ายังไม่สุกเวลาเลือกซื้อพาสต้าค่ะก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นพาสต้าวีแกนไหมเพราะถ้าไม่วีแกนเนี่ยเขาก็จะใส่ไข่เข้ามานะเราก็ต้องพลิกดูนะถ้าสมมติว่ามันเป็นวีแกนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นดูรัมวีท 100% เนาะซึ่งส่วนใหญ่สมัยนี้เขาก็มีหาค่อนข้างซื้อง่ายนะคะว่าเป็นเส้นที่ไม่มีไข่ในจุดประสงค์ที่ใส่เนี่ยก็จริงๆก็เพื่อว่าให้มันได้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่เขาเอาไว้ทำขนมปังอะไรอย่างเงี้เนาะก็สีให้ความชุ่มชื้นนั่นนี่นะคะแต่ว่าจริงๆเราก็แทนได้ด้วยอาหารจากพืชทั้งหมดเลยลองเทสดูอีกสักรอบนึงโอเคนิ่มละนิ่มแบบยังกรุบอยู่แล้วด้วยเวลาที่เป้เทน้ำออกกับความร้อนที่ระอุอยู่ข้างในอ่ะมันจะพอดีกันเดี๋ยวเป้จะเอาไปกรองเทน้ำออกทีนี้ก็จะเป็นตัวซอสที่เราต้องผสมนะในสูตรอะค่ะก็จะมีซีซันนิ่งอยู่หลายตัวอยู่นะคะก็จะเป็นตัวทาฮินี่นะคะก็คือเป็นงาบดเนาะทาฮินี่เนี่ยมีให้เลือกหลายแบบนะคะจะมีทั้งแบบที่เขาเอาเปลือกออกเนาะแล้วก็แบบที่มีเปลือกอยู่แล้วก็จะมีแบบเป็นงาดำก็มีนะคะนี่จะเป็นสีขาวแล้วก็อันนี้ไปซื้อที่ Sainsbury โอเคแล้วก็จะมีตัวซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ความหวานจะใช้เป็นตัวอินทผลัมอันนี้หยิบมา20 กรัมละลายน้ำแล้วนะเดี๋ยวดูว่าเราใช้หมดหรือใช้ไม่หมดทีนี้ค่ะก็จะมีตัวความเปรี้ยวเนี่ยสามารถใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้หรือว่าจะเป็นวินิก้าที่เรามีอยู่ก็ได้เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะปรับมันให้มันเป็นยังไงได้บ้างนะคะทีนี้ก็จะมีตัวน้ำมันงานะคะน้ำมันงานะคะนี่เอาไว้ดรอปนิดนึงแล้วก็จะมีงาเอาไว้แต่งข้างบนเนาะแล้วก็จะมีกระเทียมอีกหัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยส่วนตัวพิเร่นะคะที่เป็นตัวติ๊กของตัวซอสเราก็จะใช้เป็นเต้าหู้นะคะเต้าหู้ตามเบสของจริงๆคงก๊กซูนะคะเขาใช้เป็นตัวถั่วเหลืองใช่ไหมนี่เราเป็นใช้เต้าหู้วันนี้เราใช้เป็นเต้าหู้มีเดียมเฟิร์มเหมือนเดิมนะคะเจ้าเดิมที่ซื้อมาแล้วก็เป็นบัตเตอร์บีนนะคะถั่วขาวอันนี้เป็นถั่วกระป๋องไปล้างน้ำออกไปแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะพิเร่รวมกับซอสซีซันนิ่งทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคเราเริ่มตัวซอสกันเลยนะคะก็จะเป็นทาฮินี่นะกระเทียม1หัวนะคะแล้วก็ซอยซอสอันนี้ถ้าใครจะใช้เป็นตัวมิโซะก็ได้นะคะซอยซอสลองใส่สัก1ช้อนโต๊ะแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มโอเค1ช้อนโต๊ะไปแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นอินทผลัมเดี๋ยวเป้จะใส่ไป
ครึ่งเดียวก่อน ความเปรี้ยวเดี๋ยวตัดด้วยวินิก้าที่มีตอนนี้ก็จะเป็น Apple Cider Vinegar นะคะใส่สัก1 ช้อนชาโอเคเดี๋ยวเราลองคลุกแล้วชิมรสชาติดูว่ามันเป็นยังไงแล้วตอนนี้แน่นอนอันนี้มันไม่เยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปปั่นกับเต้าหู้แล้วก็ถั่วขาวอีกอะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มทีหลังเอาให้นี้เป็นจุดสตาร์ทก่อนถ้าดูจากในสูตรนะจริงๆซอยซอสมันค่อนข้างน้อยแหละเรียกว่ามันใส่ได้อีกเยอะเลยใส่ซอยซอสเพิ่มเลยดีกว่าโอเคตีไปว่าใส่ซอยซอสไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วนะคะแล้วก็น้ำมันงาเดี๋ยวเราใส่ตอนจบเนาะอันนี้จะมี nutritional yeast นะถ้าใครอยากใส่ก็ได้อร่อยมากเลยอะยังกับขนม โอเคเดี๋ยวเราจะปั่นตัวนี้กับตัวเต้าหู้แล้วก็ถั่วขาวกันค่ะตัวโบใหญ่นะคะก็จะมีเต้าหู้ถั่วขาวแล้วก็ซอสเดี๋ยวเราพิเร่ไอตัวนี้ให้เละก่อนโอเคเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มนิดนึงนะคะเอาให้ปั่นเนียนเป็นพิเร่เลยเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปฮีทบนกระทะมันมีโอกาสที่มันจะงวดลงอีกนิดนึงแล้วก็ถ้ามันข้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไหม้ได้ง่ายกว่าเพราะถ้า texture ประมาณนี้นะคะกำลังสวยเลยเนียนๆแล้วเราก็เอาตัวซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปโอเคเท่านี้แหละอันนี้นะคะก็จะเป็น texture ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาเขาไปเคี่ยวบนกระทะนิดนึงนะคะเหมือนอารมณ์ฆ่าเชื้อหน่อยเนาะหรือว่าจริงๆถ้าใครอยากที่จะปั่นแล้วเสร็จกินเลยก็ได้เหมือนกันก็คือกลับกันก็ให้เอาพวกถั่วเอาอะไรไปลวกน้ำร้อนก่อนแล้วก็เต้าหู้ไปลวกน้ำร้อนให้เสร็จแล้วเราผสมแล้วเราก็ทานได้เลยไม่ต้องเอาขึ้นเตาแล้วโอเคก็เอาให้เป็น texture ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเราต้องเติมน้ำเพิ่มเนี่ยเราค่อยเติมบนเตาค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสนะคะเดี๋ยวเป้จะใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึงเพราะว่าดูเขาเมื่อกี้วางทิ้งไว้แล้วเขาข้นขึ้นนะเนี่ยเราใช้ไฟต่ำนิดนึงแล้วก็เคี่ยวไฟต่ำๆเลยนะคะเหมือนอารมณ์ฆ่าเชื้อแล้วก็ปรุงรสตามชอบให้เสร็จบนนี้ไปเลยมีโปรตีนสูงปี๊ดเลยนะคะอันนี้นะคะก็เดี๋ยวใส่ตัวซีอิ๊วขาวแล้วก็ตัววินิก้าเพิ่มนิดนึงแล้วก็จะเป็นเดทเพสเป้ตัดสินใจว่าเป้จะใช้ให้หมดเลยก็จะเป็น20 กรัมที่ใช้ตัวน้ำที่ใส่นะคะเราจะใช้น้ำพาสต้าที่เราลวกไว้เมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นสตาร์ชที่อยู่ในน้ำก็จะมีให้ความข้นขึ้นเหมือนกันอันนี้นะก็ไม่ต้องฮีทไฟแรงแล้วก็นานเกินนะคะเต้าหู้มันจะดูเหมือนมันจะสปลิตนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันข้นมากเลยโอเคอันนี้ปรุงเข้าไปแล้วทีนี้นะคะอยากปรุงอะไรเพิ่มใครอยากเลือกพริกไทยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะใส่เข้าไปตอนนี้ได้เลยชิมก่อนอูมามิมากเลยค่ะมีความงามันแล้วก็ตัดเค็มหอมดิขอใส่พริกไทยสักหน่อยตัดด้วยเกลือนิดนึงนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวมันจะมีกินกับตัวมะเขือเทศแล้วก็เลนทิลอีกเพราะฉะนั้นเราต้องปรุงไม่ให้เค็มเกินไปโอเคอันนี้แหละเท่านี้แหละเรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบให้เหลวกว่านี้ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะนี่คือตามชอบนี่เป้โอเคกับ texture นี้แหละจบด้วยน้ำมันงานิดนึงค่ะแล้วก็คลุกให้เข้าปิดไฟแล้วก็ลงจานได้เลยโอเคแล้วเราจะมาเริ่มประกอบลงจานนะคะเอาเส้นพาสต้าที่เราลวกเอาไว้เมื่อกี้ไปลวกไว้200 กรัมค่ะจะได้อยู่ประมาณ350 กรัมโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวซอสเนี่ยโอเคอันนี้ก็ลงมาซอสนะคะเราสามารถที่จะทำให้โดยถ้าจะหมูทำให้มันง่ายขึ้นก็คือใส่น้ำให้มันเหลวตั้งแต่แรกนิดนึงนะคะอันนี้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ผักขม
โอเคทีนี้ก็เป็นตัวเชอร์รี่ทอมาโต้หอมมากอร่อยมากเลยอะแล้วก็เป็นเลนทิลที่เราทำเสร็จแล้วเมื่อกี้อันนี้เลนทิลที่อบเสร็จนะคะมีความแห้งแล้วก็กรอบขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเลยทีนี้เราโรยเลนทิลไปข้างบนเลยตามใจเลยค่ะนี้ชอบมากน้อยแค่ไหนสุดท้ายนะคะนี่ก็เป็นเหมือนเป็นน้ำมันพริกถั่วลูกไก่ที่เป้ทำเองก็คือน้ำมันพริกที่ซื้อจากร้านจีนอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ผสมกับถั่วลูกไก่คั่วเนาะก็จะได้เป็น น้ำมันพริกถั่วลูกไก่เอาไว้โรยหน้าเพิ่มความหอมก็ที่เป้อบเห็ดธรรมดาเพิ่มด้วยเดี๋ยวเป้ใส่เข้าไปด้วยนิดนึงก็มีสปริงออเนียนน้ำมันงานิดนึงนะคะเพื่อความหอมสุดท้ายแล้วก็จบด้วยงาคั่วข้างบนและแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิม Tahini Beans Noodle ของเรากันแล้วนะคะชื่อนี้ตั้งชื่อให้งาเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่าเราใส่งาเป็นกลิ่นที่หอมหวนของซอสตัวนี้นะคะแล้วก็ beans ก็แทนด้วยซอยบีนแล้วก็ไวท์บีนเนาะที่นี่นะคะสิ่งที่สังเกตเห็นตอนนี้ก็คือสีสันสดใสของในจานนี้นะคะแล้วก็กลิ่นน้ำมันพริกที่หอมเตะขึ้นมากับตัวที่เคลือบกับถั่วลูกไก่เนาะอันนี้เป็น optional นะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะคะไม่เป็นไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้คือนี่เป้ใส่เพื่อให้มันเป็นสีสันแล้วก็ให้มันเป็นกลิ่นที่หอมขึ้นมาเพิ่มขึ้นจากน้ำมันงานะคะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ลงจานนะคะมันแอบข้นนิดนึงเป้ก็เลยมีการปรับน้ำนิดหน่อยแล้วก็ลงอีกจานหนึ่งเพิ่มมาเป้ว่ามันเป็นเรโชที่กำลังดีเลยไม่ได้แห้งไปหรือว่าแฉะไปซอสเนี่ยพอมันข้นแล้วมันเคลือบเส้นอย่างเงี้ยคือมันอร่อยมากเลยอะมีความหอมงาหอมน้ำมันงาด้วย2แล้วก็หอมน้ำมันพริกไหนลองทานกับตัวเลนทิลเลนทิลกรอบมากเลยค่ะกรอบแบบกรึบๆเลยอ่ะนะแค่เข้าแอร์ไฟร์แล้วก็มะเขือเทศกับเห็ดดีอะมะเขือเทศเนี่ยค่ะรสชาติเข้มข้นกว่าตอนไม่ออกมากๆรสเขาจะเค็มขึ้นหวานขึ้นก็คืออร่อยขึ้นเลยอะอูมามิเลยอะแล้วก็เห็ดก็คือดีข้างในฉ่ำน้ำเลยอะอบทั้งอันนี้จริงง่ายมากแล้วก็ดีมากเลยเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่จะกินฤดูไหนก็อร่อยเมนูนี้เหมาะมากๆกับทุกคนเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเลยมีโปรตีนที่สูงมากทานง่ายเนาะเด็กชอบทานพาสต้าแล้วก็สีสันอย่างนี้ใช้ได้เลยมีผักที่แบบพอลงความร้อนนิดๆอ่ะสปินัชมันก็กินง่ายขึ้นไปเลยอ่ะมันจะมีความนิ่มขึ้นมาไม่โดนความร้อนมากคุณค่าทางอาหารก็ยังอยู่จะเห็นว่ามันเป็นจานที่ไม่ได้เป็นบะหมี่เย็นเหมือนคงก๊กซูเนาะมันจะเป็นร้อนถ้าใครอยากได้ variation แบบนี้เหมือนกันข้นๆเหมือนกันนะคะแต่ไม่อยากทานร้อนก็ทานเย็นได้นะคะไม่มีปัญหาแต่ว่าตัวของการที่เป้เอาไปขึ้นเตาอะค่ะก็จริงๆเหตุผลก็คือเป็นการเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกรอบหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทานเย็นก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะแล้วก็คูลดาวน์แล้วก็ใส่ตอนที่เย็นๆเนี่ยค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเก็บในที่เย็นนะคะมันก็จะมีความข้นขึ้นนิดนึงเนาะก็แค่ใส่น้ำอุ่นเพิ่มนะคะน้ำสะอาดแล้วก็คนให้เขาได้ใน consistency ซอสที่เราอยากทานนะคะและนี่นะคะก็คือคงก๊กซูในแบบฉบับของเป้ที่เป้จะตั้งชื่อให้มันว่าเป็น Tahini Bean Noodle นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะลองทำนะคะแล้วลองเปลี่ยนประเภทถั่วหรือว่าจะลองใช้เต้าหู้ประเภทอื่นหรือว่าจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเล่นดูได้นะคะกับเรซิปีนี้นะคะเป้ว่ามันค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็สามารถดัดแปลงไปได้อีกเยอะเลยเนาะหรือว่าจริงๆนะคะถ้าใครไม่อยากใช้ทาฮินี่นะคะอยากลองปรับเป็นพีนัทบัตเตอร์หรืออัลมอนด์บัตเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะมันจะเพิ่มความหอมมันในคนละแบบกันเนาะแล้วเรซิปีวันนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะกับการอัดแอปฮงกุกซูให้กลายมาเป็นทาฮินี่บีนส์นูโดใน variation ของเป้นะคะถ้าใครชอบเมนูเฮลตี้ทำง่ายๆได้ที่บ้านแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ